สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำเค้กไข่ไต้หวันทูโทนค่ะเค้กไข่ไต้หวันที่ได้ทั้งรสช็อกโกแลตและวานิลาในก้อนเดียวกันนะคะสูตรเค้กง่ายๆค่ะทำทานเองได้ที่บ้านนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปในนมสดค่ะจากนั้นก็ให้นำส่วนผสมนี้นะคะไปเวฟให้อุ่นค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำการแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน4ฟองค่ะแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะเสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนนะคะใส่น้ำมันและนมที่มีความอุ่นลงไปในภาชนะค่ะจากนั้นก็ร่อนแป้งและเกลือลงไปค่ะใส่แป้งและเกลือลงบนที่ร่อนนะคะแล้วก็ร่อนลงไปในส่วนผสมของน้ำมันและนมอุ่นค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้ใครสะดวกใช้เป็นไม้พายหรือตะกร้อมือก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมจะมีลักษณะเป็นก้อนนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ใส่ไข่แดงค่ะจะใส่ทีละ1ฟองหรือจะใส่ทั้งหมดเลยหรือจะใส่ครั้งละ2ฟองก็แล้วแต่ความสะดวกของทุกท่านนะคะวันนี้แจ็คใส่ทีละ2ฟองค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่ไข่แดงอีก2ฟองที่เหลือค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะจนส่วนผสมมีเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะจากนั้นค่ะก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะนำส่วนผสมของไข่แดงนี้ไปแบ่งเป็น2ส่วนค่ะแบ่งเป็น2ส่วนละเท่าๆกันนะคะจะกะด้วยสายตาหรือจะนำไปชั่งน้ำหนักก็ได้ค่ะวันนี้จะนำไปชั่งน้ำหนักนะคะส่วนผสมจะได้เท่ากันเป๊ะๆค่ะจากนั้นค่ะก็ให้นำน้ำร้อนประมาณ2ช้อนโต๊ะไปผสมกับผงโกโก้ค่ะคนให้เข้ากันจนผงโกโก้ละลายดีแล้วก็นำไปใส่ในส่วนผสมของไข่แดงชามใดชามหนึ่งนะคะใส่ผงโกโก้ละลายแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเราไปตีไข่ขาวกันค่ะใช้เป็นไข่ขาวเบอร์2นะคะจำนวน4ฟองเปิดสปีดความเร็วปานกลางค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะถ้าไม่มีน้ำมะนาวนะคะก็สามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือครีมออฟทาท่าได้ค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางนะคะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปค่ะจะแบ่งใส่น้ำตาลเป็น3ครั้งนะคะตีไข่ขาวจนกระทั่งไข่ขาวเนี่ยมีลักษณะเป็นสีขาวนวลแล้วก็เป็นริบบอนนะคะเราจะตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนนะคะพอตีไข่ขาวจนมีลักษณะสีขาวนวลและตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะเสร็จแล้วให้เราแบ่งไข่ขาวที่ตีได้เป็น2ส่วนเท่าๆกันค่ะแล้วก็นำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะนำไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของช็อกโกแลตนะคะแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันค่ะแบ่งใส่เป็น2ครั้งนะคะที่เราแบ่งครึ่งไว้แล้วก็แบ่งมาใส่2ครั้งค่ะคนตะล่อมให้เข้ากันคนตะล่อมเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวไปนำไข่ขาวที่เหลือนะคะไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เป็นรสวานิลาค่ะคนตะล่อมให้เข้ากันนะคะแล้วก็เทกลับไปในไข่ขาวที่เหลือทั้งหมดค่ะแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะทำด้วยความเบามือนะคะใครจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะหรือจะใช้เป็นไม้พายแบบที่แจ็คทำก็ได้ค่ะจากนั้นค่ะพอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด2ปอนด์นะคะปูกระดาษไขด้านล่างแล้วก็ด้านข้างค่ะแล้วก็จะใช้ฟอยล์หุ้มพิมพ์อีกครั้งนะคะเพราะเราจะอบแบบรองน้ำค่ะ
หุ้มฟอยล์เพื่อกันน้ำซึมเข้าไปในพิมพ์เค้กนะคะ ใส่ส่วนผสมของช็อกโกแลตไว้ด้านล่างค่ะแล้วก็เทส่วนผสมของวานิลาไว้ด้านบนนะคะทำด้วยความเบามือนะคะไม่งั้นเดี๋ยวส่วนผสมของวานิลาจะจมลงไปด้านล่างค่ะแล้วก็ใช้ไม้พายปาดเกลี่ยให้เรียบค่ะจะต้องการให้ด้านข้างมีลายเป็นลักษณะเป็นเฮอริเคนนะคะก็เลยลองใช้ด้ามมีดนะคะคนวนๆแบบนี้ค่ะไปรอบๆเลยค่ะต่อไปก็ให้วางเป็นช็อกโกแลตชิพหรือดาร์กช็อกโกแลตด้านบนนะคะวันนี้จะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปในถาดนะคะให้สูงประมาณ1เซนค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะซักอบด้วยไฟ150องศานะคะใช้เวลา1ชั่วโมงพอดีเลยค่ะโดยวางไว้ชั้นล่างของเตานะคะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากถาดค่ะนำเค้กออกจากถาดนะคะแล้วก็นำฟอยล์ออกแล้วก็นำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะแล้วก็ลอกกระดาษรองอบด้านข้างออกค่ะจากนั้นก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดชิมกันดูนะคะลายเฮอริเคนที่แจ็คทำด้านข้างยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะถ้าเพื่อนๆทำก็ลองทำดูนะคะจะมาตัดเค้กชิมกันค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็หอมค่ะใช้มีดตัดเค้กแบบใบเลื่อยแบบนี้ได้เลยนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มมากค่ะแล้วก็หอมนะคะรสชาติก็หวานกำลังดีนะคะไม่หวานมากค่ะชิมเพลินเลยค่ะเค้กไข่สูตรนี้ทำง่ายนะคะได้ทั้งรสช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาในก้อนเดียวกันเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ